สวัสดีครับทุกคนโทรศัพท์ใครเป็นแบบนี้บ้างครับขึ้นสัญญาณวงกลมแบบนี้นะครับทางร้านเราจะทำการซ่อมนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหานี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์0938989099นะครับโอเคตอนนี้หลังจากทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสัญญาณก็จะขึ้นปกติเลยนะครับท่านใดมีปัญหาติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ใต้คลิปวิดีโอนี้รวมไปถึง LINE เอกประสิทธิ์นะครับ